ค่ะแม่ ขอให้ลูกได้กินไก่แบบจุกๆด้วยเธอสาธุ เข้าไลน์แมนสิ มีโปรโมชั่นดีๆรออยู่เพียบ เพียงสั่งไก่ทอด16 ชิ้น 1 กล่อง รับไปเลยไก่ทอด10 ชิ้น 1 กล่องทุกรสชาติ แต่ว่าถ้าหากว่าสั่ง10 กล่องก็รับไปอีก10 กล่อง กินกันเผื่อชาติหน้าไปเลย โปรโมชั่นสุดคุ้มอีกเพียบ